ายคนนี้เคยล้มคืนนั้นเที่ยงคืนมีคนของห้างยูเนียนมอลล์โทรมาว่าร้านคุณเป็นต้นเพลิงว้าถ้าประเมินเป็นมูลค่าออกมาประมาณ2.5 ล้านครับแต่กลับมาใหม่ด้วยสิ่งนี้ด้วยความที่เป็นคนชอบตกปลาก็เลยถามชาวประมงพื้นบ้านว่าปลาแปลกๆพวกเนี้ยมันหายไปไหนหมดเนาะเขาก็บอกว่าเคยส่งขึ้นมาในกรุงเทพแล้วอ่ะมันขายยากผมมองว่าจริงๆปลาทุกตัวมันมีเอกลักษณ์ของมันก็เลยเปิดร้าน Fish Monger ครับไปแล้วขอเธอวันนี้มานะคืออะไรอ๋อเป็นปลาอินโดมอน อุ้ยโอ้โหฟิชแอนด์ชิพเหรอไปแล้วขอเธอวันนี้มานะหอยเชลล์โอ้น่ากินมากโอ้ยตายแล้ว สั่งเลยได้ไหมโอ้โหน่ากินมากชอบกินปลาขออนุญาตกลืนน้ำลายแป๊บนะฮะคือน้ำลายหลายเอื้อกแล้วเนี่ยโอ้โหฟิชแอนด์ชิพตายแล้วอย่างนี้ตายแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ้ยทำดีอ่ะขาวจั๊วเลยโอ้ยทำร้ายผ่าน ไม่ต้องสัมภาษณ์ได้ไหมเข้ากิจกรรมเลยทำร้ายยกจานนั่งดูแล้วแบบเขาโปรแกรมอยู่สุดยอดสุดยอดโอ้โหสุดยอดฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อกัสมะชูดอกไม้นะครับชื่อเล่นชื่อโอมอายุ40 ปีมาจากจังหวัดกรุงเทพครับโอ้โหไปไงมาไงอ่ะทำไมถึงเปิดร้านเมื่อกี้ได้คะต้องย้อนไปตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็คือจริงๆเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบตกปลาก็เลยเลือกเรียนสายเชฟมาจบเชฟจากดุสิตธานีแล้วก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ฮ่องกงอยู่ที่สกอตแลนด์แล้วก็อยู่ที่อังกฤษได้ประสบการณ์จากการทำงานที่นู่นมาครับก็เลยมาเปิดร้านอาหารเล็กๆตอนตั้งแต่สมัยอายุ20 กว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นข้าวหน้าครับเป็นชื่อร้านดงบุริแต่ก่อนข้าวหน้าสมัยก่อนยังไม่ค่อยนิยมก็มันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเปิดไปได้3 เดือนขายดีปกติปิดร้านเองคราวนี้ก็ให้พนักงานปิดไปเฉลิมฉลองเฮ้ยเรายอดขายดีขึ้นเรื่อยๆคืนนั้นเที่ยงคืนมีคนของห้างยูเนียนมอลล์โทรมาว่าร้านคุณเป็นต้นเพลิงว้าวก็ตกใจก็รีบไปดูสรุปว่าก็คือพนักงานนะครับเขาทำความสะอาดแล้วมันจะมีไฟล่อเล็กๆไฟไพลอตเขาเอาถังขยะพลาสติกไปคว่ำไว้ควันมันก็เลยออกมาเขาก็เลยพังประตูเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยโดนยกเลิกสัญญายึดเงินมัดจำแล้วก็ของทั้งหมดหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งนั้นนะฮะชีวิตเป็นไงบ้างครับดาวดิ่งเลยครับก็คือแย่เลยเพราะว่าไปอังกฤษมาเก็บเงินมาทั้งเงินทั้งหมดมาลงที่ร้านถ้าลองประเมินความเสียหายจากครั้งนั้นเนี่ยครับถ้าประเมินเป็นมูลค่าออกมาประมาณ2.5 ล้านครับตอนอายุ20 กว่าเงินเก็บทั้งหมดเลยแล้วคือมันดันมาตอนช่วงที่เราคิดว่าเรากำลังรุ่งสุดด้วยไงใช่ครับชะล่าใจฉลองใช่ชะล่าใจครับครับก็เป็นบทเรียนเนาะครับผมแล้วมาเริ่มทำอาชีพนี้ได้ยังไงคะก็เริ่มต้นด้วยการที่มีลูกค้าร้านแรกก็คือเพื่อนแนะนำมาพอดีอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็เลยไปคิดเมนูให้เขาทั้งหมดแล้วก็ทำจากกรุงเทพแพ็คส่งไปที่ขอนแก่นช่วงแรกๆก็ลำบากครับก็คือมีพนักงานคนเดียว
ให้มาทำงานตอนเช้า งานไม่มีไล่กลับบ้านไปนอน ตอนบ่ายเฮ้ยมีออเดอร์เข้ามาแล้ว มาทำกันใหม่ก็ทำมาได้สัก3-4 ปี ด้วยความที่เป็นคนชอบตกปลาไปตกปลาที่เกาะลันตา ก็ถามกับเพื่อนเอ้ยปลาแปลกๆพวกเนี้ยปลาที่เราตกได้เนี่ยมันหายไปไหนหมดเนาะก็เลยเริ่มไปถามชาวประมงพื้นบ้านว่าเอ้ยปลาพวกเนี้ยจับได้แล้วมันไปไหนครับเขาก็บอกว่าเคยส่งขึ้นมาในกรุงเทพแล้วอ่ะมันขายยากแล้วมันไปไหนต่อพี่ถ้าเกิดส่งไปได้เขาบอกว่าขายในตลาดนัดบ้างแปรรูปบ้างทำปลาแห้งปลาเค็มถ้าเกิดจับได้เยอะๆซ้ำร้ายคือไปทำเป็นอาหารสัตว์ก็คือเรียกว่าเสียมูลค่าไปเลยใช่นะคะใช่ครับก็เลยเริ่มต้นอย่างแรกก่อนก็คือเปิดเพจขายปลาชื่อลันตาปลาไทยก็คือเน้นเอาพวกสินค้าประมงพื้นบ้านที่จับได้แล้วแต่ฤดูกาลเนี่ยครับมาขายก่อน3-4 ปีจนมีลูกค้าซื้อปลาไปเสร็จปุ๊บก็บอกว่าอยากสนับสนุนประมงพื้นบ้านเนาะแต่ไม่สะดวกในการทำบ้างก็เลยเปิดร้าน Fish Monger ขึ้นมาเป็นร้านเล็กๆก่อนสาขาแรกที่บรรทัดทองแล้วก็ตอนนี้ใน VTR นี่คือเป็นสาขาที่2ที่ซอยอารีครับโอ้โหแต่ร้านดูดีมากแบบแล้วทำไมอะไรคือแรงบันดาลใจที่อยากให้มาทำเป็นแบบพวกสไตล์ Fish and Chip อะคะผมมองว่าจริงๆปลาทุกตัวมันมีเอกลักษณ์ของมันลูกค้าชอบถามผมเสมอเลยว่าปลาอะไรอร่อยที่สุดคะผมก็บอกว่ามันแล้วแต่คนชอบเนอะว่าชอบเนื้อแน่นเนื้อนุ่มชอบไขมันเยอะอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันดังนั้นผมก็บอกต้องทดลองเพราะว่าจริงๆร้านผมขายปลาเป็นร้อยชนิดละสำหรับเมนู Fish and Chips ผมรู้สึกว่าปลาเนี่ยยังไงมันเป็นสินค้าวัตถุดิบสุขภาพอยู่ละแล้วก็ของทอดเนี่ยผมว่ามันเฟรนลี่กับทุกวัยเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้ถ้าเกิดขายปลานึ่งผู้ใหญ่อาจจะกินเด็กอาจจะไม่กินอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าFish and Chip เนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะแล้วก็อีกอันนึงคือคนถามว่าทำไมถึงขายเป็นปลาทอดมันไม่ได้โชว์คาแรคเตอร์เนื้อแต่ Fish and Chip มันเอามาชุบแป้งดังนั้นความกรอบมันอยู่ข้างนอกแต่ความชุ่มฉ่ำของเนื้อปลาทั้งหมดมันยังอยู่ข้างในมันก็เลยโชว์คาแรคเตอร์ของเนื้อปลาได้อย่างเต็มที่น้ำลายไม่ไหวแล้วเมนูในร้านคุณตอนนี้อะไรที่เด็ดที่สุด Fish and Chip นี่แหละครับอย่างนี้เลยใช่ครับโอ้ตายแล้วแล้วใช้ปลาเนื้อไหนคะหรือเราเลือกได้ว่าฉันจะเอา Fish and Chip ปลาเนื้อนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆในเมนูเนี่ยผมมี5ปลามีอะไรบ้างคะก็คือจะมีปลาสร้อยนกเขาปลาช่อนทะเลปลาน้ำดอกไม้3ปลานี่คือปลาเริ่มต้นช่อนทะเลน้ำดอกไม้นี่ไม่เคยได้ยินเลยเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินคำว่าช่อนทะเลสำหรับผมนะฮะเคยแต่ดุกทะเลช่อนทะเลนี่มันเนื้อมันเป็นไงฮะตัวทีช่อนทะเลเนื้อมันค่อนข้างเฟิร์มเป็นปลาตัวใหญ่ช่อนครับภาษาอังกฤษเขาเรียกโคเบียอะไรครับถ้าสมมติอย่างครูชอบปลาเนื้อที่มันหน่อยอย่างเงี้ยต้องเป็นอะไรคะเป็นปลาเนื้อมันนี้ผมก็แนะนำเป็นปลามันแดงเนื้อจะมีไขมันค่อนข้างเยอะหรือเป็นพวกเก๋าถ่านเป็นปลาน้ำลึกที่มีไขมันเยอะอะไรครับถ้าเป็นปลาแบบชอบหนังหนึบหนังหนึบต้องลองกินเก๋าเสือเอกลักษณ์มันเลยคือหนังเก๋าเสือเก๋าเพลิงหนังกรอบหนังเด้งอย่างนี้ครับก็คือแต่ละตัวมันจะมีคาแรคเตอร์ของมันแต่ละชื่อนี่คือเราไม่คุ้นเลยด้วยความพอเราเข้าร้านปกติเราเบสิกก็จะปลากระพงเพราะว่ามันถูกปลากระพงทอดน้ำปลาคิดรู้จักแต่อันนี้ใช่แบบนี้แล้วนอกจากร้านที่เป็นงานหลักแล้วครับมีงานอดิเรกไหมครับงานอดิเรกก็คือชอบตกปลานี่แหละครับใช่ก็คือเด็กๆก็เริ่มจากไปตกปลาบ่อโตมาเริ่มไปเขื่อนไปตกปลาชะโดปลากระสูบแต่พอทำงานแล้วเริ่มมีสตังก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ก็อยากออกไปทะเลเพราะว่าชอบตกปลาทะเลสุดท้ายเพราะว่าสายพันธุ์ปลามันเยอะครับอย่างไปทะเลเงี้ยสายพันธุ์ปลาอะไรบ้างคะที่เราตกขึ้นมาได้เงี้ยมีเยอะมากเลยครับก็ถ้ากดคนไม่ค่อยรู้จักก็มีพวกเหลืองอินเดียอย่างเงี้ยครับคนไม่เคยได้ยินตัวนี้อะไรคะตัวนี้คือกระพงแดงหน้าตั้งครับเราเคยเห็นแต่ปลากระพงธรรมดาอันนี้ฮะอันนี้ปลาใบปอใช่ทำอะไรอุ้ยอันนี้ปลากระลังหัวโขนปลากระลังหัวโขนใช่ครับทานได้เหรอคะตัวนี้ทานได้ครับเป็นของไทยเป็นปลาไทยครับปลาไทยหน้าน้ำไทยมีครับนี่อันนี้ปลาโฉมงามครับอันนี้คือปลาน้ำดอกไม้ที่บอกอ๋อเหรอผมไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยไอ้นี่ล่ะอุ้ยนี่ปลาอันนี้ปลากุ้งเหมือนกุ้งจริงอันนี้มันอยู่
น้ำลึกมากลึกประมาณ 200 เมตรขึ้นไปครับ โอ้ ครับ โอ้โห จริงๆ หลากหลายแล้วไม่เคยเห็นเลยเนาะ ต้องคนช โอ้ อบ ปลาไทยอย่างนั้นเลยอ่ะ ชอบ วันนี้เราคงได้ชิม ครั ฝี บ มือเชฟแน่ๆเลยนะคะ ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ วันนี้ก็จริงๆ อยากจะขอทุนไปซื้อกระติกน้ำแข็งนะครับ เพื่อไปช่วยพวกกลุ่มประมงพื้นบ้าน โอ้ ในหมู่บ้านสังกะอู้ครับ เพื่อที่จะให้เขาเก็บรักษาปลาให้มันมีคุณภาพ และเขาสามารถขายได้ราคามากขึ้น โอ้โห ครับ ดีจังมา ไม่ได้เพื่อตัวเองด้วยเนาะงั้นวันนี้พวกเราพร้อมมากแล้วค่ะ ครับ พร้อมหรือยังคะ พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ ครับ สวัสดีครับโอมครับ สวัสดีค ขอบ รับ คุณมากที่มารายการ ขอบ เดี๋ยว คุ ผ ณ มต้องอวด เช่นกันครับ โอมก่อน ครับ ที่เป็นลูกค้า โอ้ ขอบคุณมากครับพี่ ของจริงของจริงนี่ผมไปกินมาแล้ว นี่น่า โดยบังเอิญ โอ้ ท่านผู้การครับที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่เมื่อตอนต้นรายการว่า มีปลาทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ดูน่ารับประทานเหลือเกิน วันนี้ได้ชิมครับ อุ๊ย บางท่าน เอ้า เนี่ย บางท่านได้ชิม เป็นคน นี่คือ รัก ผมเป็นค เริ่ น ม ผมเป็นคนชอบกินปลามากครับ ผมออกตัวก่อนเลย แล้วคุณเงาะกำลังอยู่ในช่วงที่เป็นโปรแกรมคลีนครับ อ๋อคุณคลีนโอ้ยถ้าคลีนกินปลาไม่ได้ ปลานี่มันคลีนนะ อ๋อ คะ คลีน ทราบไหมคะทราบไหมคะ แต่มันทอดนะฮะ เออ คุณเลาะเอาช่วงทอดได้ค่ะ แป้งออกได้ ได้ มันอร่อยมันอร่อย เอาเป็นว่าเราจะ ตรงนั้นแหละ กินน่ะเราจะกินใช่คุณจะกิน โอเคครับ ใครจะได้กินบ้างนะครับ ทีมงานครับโจทย์แรกมาครับ ปลาอะไร ท่านผู้การครับ เราท้าเรื่องความแม่นยำของโอม โจทย์ของเราคือท้าทายโอมให้แล่ปลาครับ น้ำหนัก 100 กรัม บวกลบได้ไม่เกิน 5 กรัม นั่นหมายความว่า 100 กรัมนี่คือเป๊ะ 105 คือได้ 95 ก็ได้ 100 กรัมบวกลบได้ไม่เกิน 5 ท่านผู้การครับท่านต้องลุ้นว่า ครับ เดี๋ยวพอโอมวางเนื้อปลาลงในจานหมายเลข 1 2 3 เนี่ย ท่านเลือกห้ามซ้ำกัน ใครที่ใกล้เคียงที่สุด 2 ท่าน ได้ชิม จ้า โอมครับ ครับ เชิญได้เลยครับ เดี๋ยวผมตัดแต่งออกนิดนึงก่อน ได้เลยครับ 100 กรัม นี่กะว่าประมาณเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมว่าน่าจะ 120 ใหญ่ไปนิด แกตัดแต่งได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวผม หรือจะเอาชิ้นอื่น ผ ก็ ม ได้ จะลองชิ้นอื่นเลยเดี๋ยวผมจะลอง ชิ้น ดู อื่นเลยครับ เพราะผมสามารถใช้ได้ทั้งนี้ใช่ไหม ใช่ได้หมด แล้วก็เลือก 3 ชิ้นที่ ได้ที่เหลือเรานำไปปรุงอาหารอยู่แล้ว ครับผม นี่ได้ ท่านผู้การครับท่านดูยากมากครับ โอมครับ ดูเหมือนว่าชิ้นแรกเนี่ยโอมจะลังเลสุดนะครับ โอมจะเอาชิ้นแรกเนี่ยวางที่หมายเลขอะไรครับ เชิญแล้วแต่โอมนะครับ ผมไม่เห็นเบอร์ด้วยครับ หนึ่งอยู่นี่ครับหนึ่งอยู่ ครับ นี่สองแล้วก็สาม อันนี้เลยครับ อันนี้วางเบอร์ 2 นะครับนี่ ครั เขา บ ไม่มั่นใจนะ อ่า ผมว่า 2 อันเนี้ยน่าจะใกล้เคียงกันเลย อ่า ครับ วางเบอร์ ครับ 1 กับวางเบอร์ 3 ครับ กรรมการอยากจะใครตอบก่อน หรือว่าจะให้สิทธิ์ใครตอบก่อนอะไรยังไงไหมครับ ฮะ หรือว่าพี่หอยจะลองตอบก่อนไหมครับ ให้พี่หอยไปเลยค่ะ ให้พี่หอยตอบก่อนครับ ค่ะ เพราะทุกครั้งพี่หอยจะไม่มีโอกาสได้ตอบก่อน ใช่ค่ะ มันจะดีเหรอฮะ มันจะแม่นนะครู งั้นครูกับโต งั้นไปพัก ครับ ไม่น่าพูดเนาะ ต้องลงพี่หอยจะเลือกไหม อะไรนะ เลือกไหมหรือ คุณให้โอกาสผมขนาดนี้ผมก็ต้องเลือกดิ พี่เลือกเลขอะไร ผมเลือกเลขหนึ่ง นั่น พี่หอยเลือกเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งนะ เป๊ะ หนึ่งนี่เป๊ะเลยนะ 100 เป๊ะเลย 100 เป๊ะ 100 เป๊ะ ครูกับโตใครเลือกครับ ครูครับไม่ครู ให้ครูง้อเลือกครูง้อเลือกเลขอะไรครับ กูดันไปได้ยินว่าเขาบอกเขาไม่แน่ใจ2ตัว3อะไรกันนะ ครู3นะครับพี่หอย 1 แล้วก็โต2นะครับ ครับ ย้ำกติกานะครับ ใครใกล้เคียง100 กรัมที่สุดได้ชิม 2 ท่านนะครับ เริ่มจากหมายเลข 1 ครับโอมครับ ครับ วางเลยนะครับ เชิญเลยครับ หมายเลข 1 น้ำหนักที่ได้คือ เป๊ะ 102 กรัมครับ ใกล้มากครับ ใกล้มากครับ พี่ยังไม่แน่ใจ ถึงสอง ยังไม่แน่ใจ สองอาจจะพอดีเพราะสองมันเล็กกว่านิดนึง ผมว่า2อาจจะพอดีร้อย หนึ่งออกก่อนครับ ครับ เดี๋ยวขอไป 3 ครับ อ่าฮะ ไป อ๋อ 3เพราะเราไม่รู้ว่า 2 คืออย่างไรนะครับ ครับ สองน่าจะเบาที่สุด 1 คือ 102 นะครับ หมายเลข 3 น้ำหนักที่ได้คือ เป๊ะ 104 อ้าว 104 ครับ
103.5 3.5 ค่ะ 103.5 ใกล้กว่า หลักของโต ผมว่าสองสอง อันที่เราไม่มั่นใจ สองมันเล็ก นะครับ พี่ซุปถามหนึ่งสิว่า เราไม่มั่นใจไปทางว่าเขาหนักกว่า 2 ชิ้นนี้ หรือเขาเบากว่า 2 ชิ้นนี้ ผมรู้สึกว่าจะหนักกว่า อ๋อเหรอครับ ผมดูครับ ถ้าหนักกว่านี่ก็ ผมดูเหมือน ผมดูนึกว่ามันจะเบาค ก็ รับ แสดงว่าตัวเนี้ยถ้าในความรู้สึกของโอมมันจะหนักกว่า ครับ มันจะหนักกว่า อ๋อ ครับ โต เอ๊ะเหรอครับ ตอนนี้มี 102 103.5 นะครับ ชิ้นนี้ถ้าหนักกว่าเนี่ยคิดว่าหนักกว่าสักกี่กรัม ถ้าชิ้นนี้ 103.5 ชิ้นนี้สักเท่าไหร่ ต่างกันนิดเดียวเลยครับ 104 105อย่างเงี้ยครับ โตครับให้โตเลือก 2 แบบ คือว่าโตยืนยันว่าโตใกล้เคียงร้อยหรือจะเอาคำตอบใหม่ ถ้าโตตอบถูกโตได้ชิมครับ เรามองตรงนี้แล้วผมนึกว่ามันบางกว่าผมแต่จริงๆแล้วมันหนักกว่าใช่ไหมครับ ของครูง้อเนี่ย103.5 ครับ เนี่ยเขาบอกว่าเขาหนักกว่า โตคิดว่าน้ำหนักตรงนี้เท่าไหร่ครับ ผมว่า104ครับ 104 นะ โตคิดว่า 104 นะครับ และน้ำหนักที่ได้คือ เย้ 104 กรัมครับ อ๋อโอเคแล้ว วันนี้กรรมการ 3 ท่านได้ชิมครับ ครับทีมงานครับเสิร์ฟได้เลยครับท่านผู้การครับนี่คือฟิตแอนชิพแบบกล่องสุ่มครับ ปลา 3 ชนิดนี้ไม่เหมือนกันครับ อ๋อ ไม่เหมือนกันท่านอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับ ค่ะ เดี๋ยวลองดูปลาชิ้นแรกของโตนะครับ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ มันดูแน่นๆไหมครับ เนื้อมันจะค่อนข้างแน่น ๆ แล้วก็มีเป็นเส้นใหญ่ ครับ นี่ของครูง้อนะครับ เดี๋ยวลองพอเราทอดแล้วมันดูยากหน่อยนะครับโอม ครับ โอมลองดูหน่อยว่าน่าจะเป็นปลาอะไรครับ ตัวนี้ค่อนข้างชัดเหมือนกัน เพราะว่าขาวมากๆเลยแล้วก็ละเอียดน่าจะเป็นกุศลาด และอันนี้เนื้อมันเป็นแบบนิ่มๆป่ะคะ เนื้อนิ่มครับ เนื้อนิ่มครับ ของพี่หอยครับ ตัวนี้เป็นขี้ตังเบ็ดครับ ยังไงนะครับคิด มันมี ตาเบ็ด 2 ชื่อนะ ก็คือคนใต้จะเรียกขี้ตังเบ็ด คนกรุงเทพจะเรียกเสือซ่อนเล็บ โอ้ยเหมาะกับพี่เสือซ่อนเล็บ เสือซ่อนเล็บฮะ ถ้าเอาเป็นราคานะครับกรัมเท่ากันเนี่ยตัวไหนแพงสุดครับ กุศลาดครับ ครูง้อแพงสุดนะครับลองลงมาครับ เป็นเสือซ่อนเล็บครับ เสือซ่อนเล็บแสดงว่าตรงนี้ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น ถูกสุดก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่อร่อย ใช่ครับ มันแล้วแต่ความชอบเท็กเจอร์ ใช่ครับ ก็เลยอยากให้มาลองหลาย ๆ ปลา คุยกันนานเลยค่ะ ลองดูครับลอง ค ดู รีม ครับ นี่อะไรฮะครีม ทาท่าซอสครับ เป็นโฮมเมดทาท่าซอส คือเนื่องจากว่าไม่ใช่ครัวของโอมเองนะครับเป็นครัวที่เราตั้งขึ้นชั่วคราวฮะรสชาติจะไม่เหมือนที่ร้านครับ ละมุนมาก เสือซ่อนเล็บ หอมมาก เนื้อมันแน่นมาก นั่นเลยครับ เนื้อมันเหมือนกับแน่นนะครับ ดีไหมครับ ดีมาก ดีมาก หอมมาก อย่างจานของพี่หอยนะครับถ้าที่ร้านประมาณสักกี่บาทครับ 280 บาทครับ 280เป็นพี่เป็นชิปนี่ไม่ได้นะบ้านเรา ใช่ครับ แล้วของครัวคะ ของครูง้อ450 ครับ อ๋อตัวนี้แพงสุดเพราะว่า ใช่ครับ ปลามันใน ใช่กุศลาดนี่คือปลาเก๋าแดง แต่มันปลา ค เป็น น จะ ปลา คุ้น ที่ เคย อร่อย โอ้ถ้าปลาเก๋าแดงราคาเขาสูงสุด ใช่ ครับ ราคาสูงมาก แสดงว่ามูลค่าที่เราตั้งเนี่ยก็ตั้งตามราคาเนื้อปลา ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าอร่อยแตกต่างกันอย่างไรตรงนี้เป็นคนชอบแล้ว ขึ้นอยู่กับคนชอบ อ่า ใช่ครับอร่อยแพงที่สุดอาจจะไม่ใช่อร่อยที่สุดสำหรับพี่ซุปก็ได้ ใช่ อะไร ใช่ เงี้ยครับ ใช่ท่านกรรมการครับผมทราบว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ทำร้ายจิตใจท่านนะครับ ให้ฟังได้ไหม เดี๋ยวเรา คะ ไปรับประทานก่อนในห้องนะฮะทีมงานครับเชิญครับ อืม เพราะว่าจะพาไปดูแล้วว่าวิธีการที่โอมเขาได้เนื้อปลามาเนี่ยเขาทำอย่างไรครับ ขออภัยที่รีบตัดจบนะครับ เดี๋ยวเรา ครับ รับประทานต่อกันได้นะครับ ค่ะ ผมว่าเหมือนงอนนิดนึง ไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธมากนะคุณนะ ดูอารมณ์ตัวเองอยู่ ไปถามโอมนิดนึง ครับ ปลาที่ได้มาเนี่ยเราได้แหล่งมาจากไหนครับ จริง ๆ ผมมีที่ทำด้วยกันเป็นพาร์ทเนอร์ก็คือเป็นคนเกาะลันตา เขาเหมือนผมเลยเป็นเชฟชอบตกปลาเหมือนกัน เขาก็เป็นคนไป QC ปลาให้จากหมู่บ้านชาวประมงที่ ครับ สังกะอู้ ครับ ครับ แล้วก็วันนี้ชาวประมงได้ปลามา โทรบอกเพื่อนผมไปดูมีปลาอะไรบ้าง คุณภาพได้ไหมแพ็คส่งขึ้นมา นั่นคือแหล่งปลาของเราเลย ใช่ครับ เดี๋ยวจะให้โอมพาไปดูวิธีการซื้อปลาครับ ครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ ที่นี่แหละครับคือเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับโอ้โหงดงามมากสวยมาก ชุมชนประมงท้องถิ่นบ้านสังกาอู้ครับ สวัสดีครับชัยรัตน์ ดีครับผม วันนี้มีปลาอะไรเข้าบ้างไหมอะ
ก็มีเข้ามานิดหน่อยครับ เข้าไปดูที่ถังได้เลย ขอดูหน่อยว่ามีปลาอะไรบ้าง นี่เลยครับ อ่า อันนี้เข้ามาไม่เยอะนะครับตามจำนวนหนึ่ง ไม่ค่อยมีปลาใหญ่เท่าไหร่นะวันนี้ ช่องนี้ดูน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก๋าดอกแดงไซส์อะไรนี่พอแล่ออกไหมได้อยู่เนาะไซส์ ได้ ประมาณ อยู่ครับไซส์นี้ครับ โลนิด ครับผม ๆอันนี้ดุกทะเลใช่ไหม ใช่ครับเพิ่งได้มาเลยครับสดมาเลยครับ หวาดเนาะสร้อยนกเขา ครับ โอเคไซส์นี้น่าจะพอแล่ออกอยู่โอ้มีซีตัวนี้ใหญ่เลยนะครับ ซีเบ็ดใช่ไหมนี่ ใช่ครับเพิ่งได้มาเลย ซีเบ็ดเตอร์ด้วยนี่โอเคไซส์ขนาดนี้น่าจะแล่เนื้อเดี๋ยวไปทำเป็นพวกสเต็กปลาย่างน่าจะดีนะ กำลังดีเลยครับ เนื้อหนาๆเลยแหละปลาสายปิ้งงั้นตัวนี้เอาแน่แหละครับเดี๋ยวมีอะไรอีกโอ้นี่ตัวนี้ ใส่สวยนะครับตัวนี้ ปากหมูนะครับ ตัวสวยเลย2 โลกว่าไหมตัวนี้ ใช่ครับนานๆกว่าจะได้ทีนะครับปลาประเภทนี้นะครับหายากมาก ตัวนี้เนื้อมันนะตัวนี้เนื้อมันฟิชแอนชิพเนียนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่เลยครับ เนาะหัวนี่ปากนี่แน่นอนเลยไปแกงส้มกินเองนะรสโอ้ไซส์นี้ไม่ค่อยเห็นใหญ่อยู่ไซส์ใหญ่เท่าไหร่นี่อังเกยน้อยไซส์เท่าไหร่นี่7 ขีดได้ไหม ประมาณ 7 ขี ครั ด บประมาณไซส์7 ขีด มีแค่นี้ใช่ไหมวันนี้ ใช่ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ในรังเนี้ยแล้วก็อินซียังไงเดี๋ยวชัยรัตน์ทำหน้าให้ผมด้วยแล้วกัน ได้ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ ครับ ท่านผู้การครับคือตอนเนี้ยเวลาที่ลงพื้นที่บางทีโอมเขาก็เลือกเอง แต่โดยปัจจุบันเนี่ยก็คือสามารถสื่อสารผ่านออนไลน์ ครับ จะมีพาร์ทเนอร์ส่งมาให้แล้วเขาก็เลือกช้อปปิ้งผ่านออนไลน์ ครับ นั่นหมายความว่าผู้ชายคนเนี้ยรู้จักปลาเป็นอย่างดี และนี่คือโจทย์ที่เราจะท้าทายเขาครับ ผมบอกได้เลยว่าโจทย์สุดท้ายยิ่งใหญ่อลังการมาก ครับ ใครจะได้ชิม เริ่มจากโจทย์นี้เลยครับมาครับท่านผู้การครับ เรามีเนื้อปลาครับ แล้วเราครอบด้วยฝา โจทย์แรกให้ดู 3 วินาทีครับท่านผู้การครับ อยากจะให้เป็นฝาไหนครับ ฝาสี่ค่ะ 4 1 2 3 4 นี้นะครับ ค่ะ 3 วิอะครับ ผมครับพี่ซุปให้ดู 3 วินะครับ พร้อมนะครับ 3 วินะครับ 1 2 3 โอ้โห รู้เลยเหรอ รู้เลยอ่ะ รู้เลยครับ ตอบชื่อก่อนครับ ปลาอังเกยครับ ปลาอังเกยปลาอังเกยคืออะไรอะครับ ปลาอังเกยเป็นปลาตระกูลกระพงนะครับ อ่า บางคนเรียกกระพงทอง จริง ๆ ตัวเนี้ยคนไทยไม่ค่อยได้กินส่วนมากส่งมาเลเซียหมด เพราะ มาเลเซียชอบ อ๋อคือเป็นเนื้อที่ชาวมาเลเซียชอบ ใช่ครับมันมีความคล้ายกระพงขาว แต่มันจะเฟิร์มกว่า มีเท็กเจอร์มากกว่า แน่นกว่า ระหว่างกระพงขาวกับกระพงแดง ใครแพงกว่า ตัวนี้จริงๆแพงกว่าครับ อ๋อเขาขายกันโลละกี่บาทครับ ขายกันอยู่โลนึงประมาณ 300 กว่าบาทสำหรับปลาตัวโน้มไม่ใช่เนื้อล้วน อ๋อก็ ครับ โหราคาดีนะ โลละ ครับ 300 กว่าบาท ครับ ชื่อของเขาคือ ปลาอังเกยครับ ปลาอังเกยใช่ไหมครับ ปลาอังเกย และเฉลยคือ โอ้ ปลาอังเกยถูกต้องครับ ถูกหนึ่งแล้วนะครับ ครับ ดูเหมือนว่า 3 วิจะเยอะไป จริง 3 วิเยอะไปขอน้อยกว่า 3 วิ ผมขอแบบสักวิเดียว อุ้ย ให้วิเดียวพอ ไม่ลด ครับ สิ ดูสีก็รู้ วิ เลย เดียว นะครับ วิเดียววิเดียว พี่โตอันไหน ปลาไหนดีครับ นี่นะครับ วิเดียวนะครับพี่ซุปนับ 1 แล้ววางเลยนะครับ 1 โอ้โห เร็วมากเลยอ่ะ โอ้ยยังไม่เห็นเลย ตัวนี้ไม่เห็นหนังด้ มั วย นไม่ ยาก ค่อยมีลายด้วย มันไม่มีหนังใช่ มันไม่มีหนั ไม่ ง มีหนังนะยาก ไม่มี นะ หนังพี่ให้ดูอีกนิด ตะกี้เห็นแวบ พี่ให้ดูอีกนิดนึงนะ แวบ ๆ น่าจะเป็นเก๋าดอกแดง เก๋าดอกแดง ครับ อะไรที่ทำให้คิดว่าเป็นเก๋าดอกแดงครับ สีของเนื้อแล้วก็ไขมันตรงเชิงตรงเนี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปลาเก๋าดอกแดง ความมั่นใจในคำตอบ เต็มร้อยได้เท่าไหร่ครับ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยผมว่า คนนี้แสดงว่ามั่นใจมาก ครับ เก๋าดอกแดงนะครับ คำตอบคือ 100% เก๋าดอกแดงถูกต้องครับเช่นกันครับ วินึงก็จะเยอะไป จ้ะ ผมว่าต้องน้อยกว่าวิ ยังอีก เพราะแบบเสี้ยววิครับ อืม พี่หอยครับฝาไหนดีครับ นู่น สุดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ครับ พี่ซุปจะเปิดไม่ถึงวินะครับ ประมาณเสี้ยววินะครับ ครับ พร้อมแวบ ตัวนี้คาแรคเตอร์เขาชัด เหมือนจะง่าย ครับ ใช่ รู้เลย รู้เลย 100%ไหม 100%ครับ โอ้โห
กรรมการดูทันไหมครับ มันแต่นี่มันเห็นตัวเห็นใช่ไหมครับมันก็เลย ใช่ใช่ ง่าย ใช่มันเหมือนเห็นหนังเขาด้วย มันมีหนังตัวนี้มันมีเมมเบรน พี่ ชั้น ซุ ห ป นึ่ง พี่ซุปอะรู้สึกว่ามันมีความคล้ายปลาจระเม็ด ใช่ เท่าที่เห็น ใช่ นะ ใช่ ผิวมันนะ แต่ไม่ใช่เลยใช่ไหม ไม่ใช่ครับไม่ มั ใช่ นคือปลาอะไรอ่ะ ปลาวัวกระดาษ ปลาโอ้โหเกิดมาไม่เคยได้ยินปลาวัวกระดาษ ครับ ทำไมถึงชื่อนี้ครับปลาวัวกระดาษ ปลาวัวผมไม่แน่ใจว่าคนตั้งชื่อเป็นเพราะอะไร แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังที่มันสักๆเหมือนกระดาษทรายด้วยแหละผมว่า ปลาวัวอาจหลายคนถ้าเกิดคนดำน้ำเคยจะได้ยินปลาวัวจริงๆก็มีหลายพันธุ์ปลาวัวกระดาษอันหนึงที่มันเป็นพันธุ์ที่ไม่มีเกล็ด แล้วก็มีหนังหุ้ม และเนี่ยคือเราลอกหนังชั้นที่มันสักๆเหมือนกระดาษทรายไปแล้ว ครับ เหลือเมมเบรน อ๋อ ชั้นหนึ่ง นี่ไม่ใช่ ภาย หนังเหรอครับ เป็นหนังชั้นที่สอง โอ้คือหนังที่สักๆถูกลอกไปแล้ว ใช่ แพงหรือถูกครับตัวนี้ ตัวนี้จริง ๆ ตอนแรกไม่มีมูลค่าเลยเพราะว่าชาวประมงไม่อยากจะจับบางทีบอกว่าถึงฤดูกาลมันมีเยอะๆชาวประมงบอกไม่ออกไปจับเพราะว่า ไม่ได้อะไร ไม่คุ้มน้ำแข็ง อ๋อ ไม่คุ้มค่าน้ำมัน โอเค เพราะว่าราคามันไม่มีเลย ไม่มีดีมาน ใช่ ไม่มีดีมานไม่มีความต้องกา ซึ่ รง อร่อยมาก โอ้ย ตอนก่อนหน้านี้นะ เอาตอนก่อนหน้านี้นะ ที่เขาไม่จับกันนะถ้า ครับ มีคนจับมาขายอะโลละกี่บาท น่าจะ 20 20 บาท ครับ ตอนเนี้ยครับ ตอนนี้ผมซื้อกิโลเป็นร้อยกว่า เนี่ยครับ เป็นการ เพิ่มมูลค่า เพิ่มโอกาสให้ชาวประมงด้วย จริง เพราะว่า จริง เมื่อเราสร้างซัพพลายหรือตลาดได้อะ ครับ โอกาสมันทั่วถึงทั้งประเทศนะครับ แต่คำถามคือมันใช่ปลาวัวกระดาษจริงหรือเปล่าเฉลยนะครับ ปลาวัวกระดาษครับ ถูกต้องครับท่านผู้การครับ เขารู้เรื่องปลาเยอะ ให้เขาดูไม่ได้ครับ ต้องท้าให้เขาปิดตาและสัมผัส และตอนนี้นะครับ กรรมการจะได้ลุ้นครับ กรรมการจะได้ลุ้นกับโจทย์นี้ครับทีมงานครับพี่ซุปขอปิดตาครับ แล้วจะตอบได้เหรอครับ ใช้นิ้วสัมผัส ให้นิ้วสัมผัส ให้เวลาเต็มที่เลย แต่ความสนุกอยู่ที่กรรมการ กรรมการครับฝาก็ยังปิดอยู่ เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรครับ พี่หอยเลือกก่อนเลยครับ ค่ะ พี่หอยเลือกก่อนเลย เงื่อนไขพิเศษคือกรรมการท่านใดเลือก แล้วโอมใช้เวลาน้อยที่สุด ท่านจะเป็นผู้ชนะได้ชิมเมนูพิเศษในวันนี้ครับ ให้ท่านเดียวครับ จากโจทย์นี้นะครับ ให้ท่านเดียว จ้า พี่หอยครับพี่เลือกก่อนเลยครับ ชอบแว่นนะฮะ เอามอไซค์ให้เขาสักคันได้ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดผมตอบไม่ได้ทำไงครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็อายนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก นี่นะครับพี่หอยครับ ครับ ท่านผู้การครับเมื่อนิ้วเขาโดนปั๊บเนี่ยเวลาจะขึ้นครับ อืม เพื่อเป็นการจับเวลาว่าเขาใช้ ครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ โอมครับ เวลาจะเริ่มจับเมื่อโอมใช้นิ้วสัมผัสปลานะครับ ถ้าโอมตอบชื่อมาแล้วยังไม่ถูก เวลาจะไม่หยุด เวลาหยุดก็ต่อเมื่อโอมตอบถูกนะครับ ครับ ถ้าพร้อมแล้วโอมเอานิ้วมา จับเวลาครับ ยากครับ ลองสุ่มตอบได้นะครับ ตอบผิดก็ไม่เป็นไรครับ เวลายังไม่หยุด เชิงเยอะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาหูช้างครับ ถูกต้องครับ ปลาหูช้างครับ โอ้ โอ้ ใช้จับ 23 วิ เอา ใช้เวลาไป 23.08 วินาทีครับ ของพี่หอย ต่อไปครับ ไล่ไปที่ครูเงาะครับครู ค่ะ นี่นะครับ ตงหน้าเลยค่ะ สำหรับเรามันคล้ายๆกันหมดแบบอ๋ออันนี้มีหนังอะ โอมครับ ครับ จานต่อไปจะใช้เวลาเท่าไหร่ ทีมงานเราพร้อมนะครับ สู้ๆค่ะ นิ้วพร้อมนะครับ ครับ เชิญครับ จับเวลาครับ ลองทายมาเรื่อยๆได้ค่ะ มีหนังด้วย ครับ ใช่ค่ะ ปลาหนังด้วย ครับ ไม่มีเกล็ด มีเส้นข้างตัวบนหาง ครับ ผมว่าน่าจะเป็นโฉมงามครับ ถูกต้องครับโฉมงามครับ น้องเอ๋ย 17.40 วินาทีครับ แม่ครูก็เข้าใจเรื่องเนื้อปลาเนาะ โอ้ยอยากจะรู้ เข้าใจเรื่องเนื้อปลา ไม่ยาก มันเป็นปลาหนังแล้วมันง่าย มันมีหนังด้วยแล้วมันง่าย ใช่ ขึ้น ใช่ มีหนัง แล้วมีเอกลักษณ์ หนัง พี่หอยครับ ตอนนี้พี่เป็นผู้ชมไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรไม่อกี้ มา ผม ลุ้นครู ผม เงาะ เมื่อกี้ผม กับโต ท็อป นะ ฟอร์มไปแล้วฮะ ไม่เป็นไร เข้าใจครับเข้าใจ จานสุดท้ายครับจานสุดท้าย เป้าหมายคือต้องเร็วกว่า 17.40 นะครับอันนี้คือปลาของโตครับ โอ้ยอันนี้ยาก อันนี้เหมือนกับไม่มีอะไรให้สัมผัสเลยไหมครับ จับเวลาครับ ไม่มีหนังไม่มีอะไรให้รูปเลยอะ ไม่มีหนังด้วย เนื้อนิ่ม ต
ตัวเล็ก กูลุ้นมากเลยนะลุ้นไปนะ ผมว่าน่าจะเหลืองญี่ปุ่นครับ ถูกต้องครับ โอ้โห โอ้โห ผมว่าโอมอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นใจก็ไม่ตอบ ใช่ ใช่ไหม ใช่ใช่ จริง ๆ มันพอจะจริง ๆ เรานึกถึงเหลืองญี่ปุ่นนานหรือยัง ตอนแรกมาจับทิ่มไปเลย ไม่มีหนังเนี่ยยาก ยากอ่ะ ผมเปิดได้ยัง เปิดได้แล้วครับเชิญครับเปิดได้แล้วครับ คือถ้าเป็นซุปฝืนว่า 10 วิต้องตอบเนี่ยได้ไหม10 วิต้องตอบ 10 วิต้องตอบมันก็คือมันก็กดดันขึ้นมาก็ อ่า มันยังไม่100%ครับคือ คือที่เรา ค่อยๆ ตอบที่เราตอบนี่คือเรามั่นใจว่าร้อย ใช่ คิดว่า อืม ไม่ร้อยแหละแต่ใกล้อะแต่พอรู้สึกว่าเหลืองญี่ปุ่นอ่ะคือเนื้อมันจะนิ่ม อ่า ๆแล้วเป็นปลาตัวเล็ก อ่า ก็อะไรเงี้ยก็รู้สึกพอย่อมาเรื่อยๆมันก็สะโขบมาเหลือไม่เป็นปลานี้นะ แต่ที่แน่ๆท่านผู้การครับ โจทย์ทุกโจทย์ไม่ได้ง่ายนะครับ ครับ แต่ผู้ชายคนนี้ตอบถูกทุกข้อครับคุณนายครับเชิญครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่ภารกิจต่อไปครับ ครับ ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ ขยายเวลาอัจฉริยะ ขยายเวลาความฝัน ขยายเวลาความประทับใจ สร้อยชิ้นนี้บังเขาให้น้องแทนสร้อยที่บังเคยขาย ซุปเปอร์เทนซุปเปอร์100 เวลาใหม่ 16:45 นาที เริ่มเมษายน ทางช่อง WorkPoint